บางคนเวลาส่งกันบ้านนะพ่อบอกว่าดีก็งงมันดียังไงเนาะสงสัยก็พยายามดูว่ามันตรงไหนมันดีมันไม่มีให้ดูแล้วตรงที่สงสัยแล้วไม่รู้ว่าสงสัยนะตรงที่ดีมันก็หายไปแล้วสติมันไม่มีซะแล้วภาวนาที่หลวงพ่อว่าดีๆนะมันเป็นสภาวะที่สติสมาธิปัญญานะมันอัตโนมัติก่อนที่มันจะอัตโนมัติได้ก็ต้องฝึกพัฒนาสตินะด้วยการเจริญสติปัฏฐานมีเครื่องอยู่คือวิหารธรรมอันใดอันหนึ่งเหมือนมีบ้านให้จิตอยู่แล้วเราก็คอยรู้คอยระลึกหลวงพ่อพุธท่านใช้คำหนึ่งว่ามีเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติงั้นเรามีวิหารธรรมไว้สักอย่างหนึ่งนะเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้าแล้วเวลามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงแปลกปลอมขึ้นในวิหารธรรมนั้นมีสติรู้ทันมันจิตต้องมีเครื่องอยู่นะเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติหลวงพ่อพุธพูดเรื่อยๆนะหลวงพ่อพุธนะท่านเป็นพระค่อนข้างออกมาทางปัญญาชนหน่อยไม่จะแตกต่างกับครูบาอาจารย์สายวัดป่าอื่นๆที่ท่านสอนคนในเมืองได้สอนพวกปัญญาชนได้ภาษาท่านไม่เหมือนภาษาครูบาอาจารย์รุ่นเก่านี่พวกเราต้องมีอารมณ์อันใดหนึ่งนะเป็นเครื่องอยู่ประจำของจิตอยู่กับลมหายใจอยู่กับพุทโธอะไรก็ได้แล้วเวลาจิตมันหนีไปจากอารมณ์นั้นหนีไปจากเครื่องอยู่เราก็มีสติรู้ทันว่าตอนนี้จิตมันทิ้งเครื่องอยู่ไปแล้วหนีไปเที่ยวแล้วเนี่ยฝึกอย่างนี้บ่อยๆสติจะเกิดเองไม่ได้เจตนาที่จะระลึกว่าตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นในกายในใจมันระลึกได้เองไม่ได้เจตนาจะให้จิตตั้งมั่นมันตั้งมั่นได้เองงั้นเวลาที่เราเจริญสติปัฏฐานเนี่ยมีเครื่องอยู่ไปเช่นหายใจไปหายใจออกรู้สึกหายใจเข้ารู้สึกว่าจิตมันหนีไปรู้ทันสติเป็นตัวรู้หนีปุ๊บก็รู้หนีปุ๊บก็รู้ต่อไปสติจะเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วทันทีที่สติมันรู้ว่าจิตมันหนีไปจากเครื่องอยู่จิตมันก็กลับมารู้เนื้อรู้ตัวได้รู้เครื่องอยู่ของเราต่อไปตรงที่จิตมันสงบอยู่ในเครื่องอยู่ของมันอยู่ในบ้านตรงนั้นเราได้สมาธิชนิดสงบตรงที่จิตมันหนีไปแล้วสติระลึกรู้จิตจะตั้งมั่นขึ้นมาหลุดออกจากโลกของความหลงมาอยู่ในโลกของความรู้สึกตัวตัวนี้จิตผู้รู้มันจะเกิดงั้นอยู่กับเครื่องอยู่เรื่อยๆไปอย่างต่ำที่สุดจะได้สมาธิชนิดสงบแล้วพอจิตหนีเรารู้หนีเรารู้ต่อไปก็จะหนีปุ๊บรู้ปั๊บนะสติอัตโนมัติมันเกิดแล้วตรงสติอัตโนมัติเกิดนะสมาธิชนิดตั้งมั่นนั้นก็จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเนี่ยค่อยๆฝึกนะจนสติสมาธิปัญญามันเป็นอัตโนมัติไปหมดถึงตรงนี้ไม่ได้มีความจงใจ
ที่จะปฏิบัติไม่มีโลภะเจตนาไม่ใช่เจตนาธรรมดาหรอกเจตนาที่อยากดีลงมือปฏิบัติก็อยากดีอยากสงบอยากสุขอยากได้มรรคผลนิพพานอยากตัวเนี้ยมันเป็นโลภะเจตนาโลภะเจตนาเนี่ยเป็นการทำงานนะทางใจมันจะทำให้จิตเกิดการทำงานขึ้นมาพอเราจงใจจะปฏิบัติจิตก็เกิดการทำงานขึ้นมาในตำราเขาสอนถูกนะตรงนี้เขาสอนได้ถูกโลภะเจตนานะมันเป็นเจตนาทางใจนะที่จะหมายรู้อารมณ์ทางใจเรียกมโนสัญญาเจตนามโนสัญญาเจตนาเนี่ยเป็นปัจจัยให้เกิดการกระทำกรรมการกระทำกรรมก็คือการที่จิตมันปรุงแต่งดิ้นรนไปนี่เราฝึกจนสติสมาธิปัญญาอัตโนมัติไม่ได้เจตนาปฏิบัติตรงนั้นแหละการปฏิบัติการปฏิบัติยังเจตนาอยู่ยังไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่ก็มีประโยชน์เหมือนกันแหละแต่ประโยชน์ยังไม่มากอย่างเราอยากให้จิตสงบเนี่ยอยากให้จิตสงบเราก็เจตนาบังคับจิตไม่สงบหรอกถ้าเรามีสติเรื่อยๆนะไม่ได้เจตนาสงบเองต้องฝึกทุกวันเริ่มต้นก็มีเจตนาที่จะปฏิบัติไปก่อนแล้วต่อมาก็รู้ทันจิตมันมีเจตนามันก็ดับจิตมันก็ทำงานอัตโนมัติตรงนี้แหละที่มันจะก้าวหน้าแต่สภาวะนี้เกิดยากตรงที่สติสมาธิปัญญาอัตโนมัติมียากอาศัยการสั่งสมของเรายาวนานทำสติปัฏฐานไปถนัดใช้กายเป็นวิหารธรรมใช้กายเป็นเครื่องอยู่ก็เอากายถนัดใช้เวทนาก็เอาเวทนาถนัดใช้จิตสังขารก็เอาจิตสังขารไปเอาสิ่งที่เราถนัดที่เราทำได้จริงเวลาภาวนานะอารมณ์กรรมฐานที่จะทำวิปัสสนาเนี่ยเป็นอารมณ์รูปนามก็แยกออกไปได้เป็นขันธ์ห้าก็ได้อายตนะ6ก็ได้ธาตุ18ก็ได้อินทรีย์22ก็ได้แล้วแต่จะแยกละเอียดแยกหยาบแยกเบสิกเลยนะแยกเป็นขันธ์ห้าขันธ์ห้าเนี่ยเหมาะกับพวกดูจิตเหมาะกับพวกดูนามธรรมถ้าแยกเป็นอายตนะ6ตาหูจมูกลิ้นกายเป็นรูปธรรมใจเป็นนามธรรมอันนี้เหมาะกับพวกถนัดดูรูปธรรมเนี่ยธรรมะมีหลากหลายนะบางคนต้องการความรู้เยอะๆก็แบ่งรูปนามไปเป็นธาตุ18มีรูปจำนวนมากมีนามจำนวนมากหรืออินทรีย์22อินทรีย์22เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นนามธรรมเราภาวนาไปเรื่อยๆเห็นเองเลยไม่ต้องไปห่วงมันหรอกเบื้องต้นเราดูขันธ์ห้าก่อนส่วนที่เป็นรูปขันธ์เนี่ยร่างกายนี้แหละร่างกายนี้ประกอบด้วยก้อนธาตุมีธาตุไหลเข้ามีธาตุไหลออกแล้วจิตนะอาศัยเครื่องมือคือร่างกายนะเป็นเครื่องไปเชื่อมต่อกับโลกภายนอกตรงตัวที่เชื่อมต่อเรียกว่าอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายเป็นเครื่องเชื่อมต่อไปรู้รูปธรรม
ใจเป็นเครื่องต่อเชื่อมต่อไปรู้นามธรรมและจิตมาอาศัยเครื่องมือเหล่านี้ไปรู้โลกข้างนอกรูปเรารู้ด้วยตาตาก็เป็นรูปธรรมเสียงรู้ด้วยหูหูก็เป็นรูปธรรมเสียงก็เป็นรูปธรรมนี่ภาวนาไปเรื่อยๆวันหนึ่งจิตก็เห็นความจริงของรูปนะรูปนี้มันไม่ใช่ตัวเราการเห็นรูปว่าไม่ใช่ตัวเราเป็นของง่ายมากพระพุทธเจ้าท่านบอกปุถุชนที่ไม่ได้สดับคือคนที่ไม่ใช่ชาวพุทธไม่เคยเรียนธรรมะของพระพุทธเจ้าเลยสามารถเห็นได้ว่ารูปธรรมไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริงเพราะมันเห็นคนนั้นก็แก่คนนี้ก็เจ็บคนนี้ก็ตายนะเราก็แก่เราก็เจ็บอีกหน่อยเราก็ตายเราก็รู้ความจริงของรูปนะว่ามันไม่ใช่ตัวเราหรอกตัวนี้เห็นง่ายแต่เห็นตรงนี้มันยังไม่เป็นพระโสดาบันหรอกต้องเห็นขันธ์ห้าทั้งหมดเป็นพระโสดาบันได้ตัวที่เห็นยากก็คือตัวนามธรรมเฉพาะตัวจิตใจหรือตัววิญญาณนั่นเองเห็นยากนี่ทำไงเราจะสามารถเห็นว่าตัวขันธ์ตัวที่ห้าคือตัววิญญาณหรือตัวจิตวิญญาณกับใจนี่อันเดียวกันนะเรียกหลายภาษาทำหน้าที่อย่างนี้เรียกจิตทำหน้าที่อย่างนี้เรียกว่าใจทำหน้าที่อย่างนี้เรียกว่าวิญญาณการที่เราจะเห็นความจริงของตัววิญญาณจนกระทั่งปล่อยวางมันได้ก็ยากหน่อยตัวรูปเนี่ยเห็นได้ง่ายว่าไม่ใช่ตัวเราตัวจิตใจเห็นได้ยากว่าไม่ใช่ตัวเราพระเจ้าบอกว่าต้องอริยะต้องเป็นสาวกเป็นพระสาวกของท่านนะจริงๆก็คือต้องเป็นพระอริยสาวกแหละถึงจะเห็นว่าจิตนี้ไม่ใช่ตัวเรานี่เราจะภาวนาบางคนภาวนาเข้ามาที่จิตเลยไม่ทันเข้ามาไม่ไหวไม่ใช่ไม่ทันเข้ามาไม่ได้ก็ดูกายไปก่อนร่างกายที่หายใจออกไม่ใช่เราร่างกายที่หายใจเข้าไม่ใช่เราร่างกายที่ยืนที่เดินที่นั่งที่นอนไม่ใช่เราร่างกายที่เคลื่อนไหวร่างกายที่หยุดนิ่งไม่ใช่ตัวเราร่างกายเป็นอะไรเป็นแค่วัตถุเป็นก้อนธาตุมีธาตุไหลเข้าไปมีธาตุไหลออกมาไหลเข้าทางจมูกเนี่ยธาตุหายใจเอาลมเข้าไปแล้วก็หายใจออกมากินอาหารเข้าไปดื่มน้ำเข้าไปเดี๋ยวก็ขับถ่ายออกมาร่างกายเป็นแค่วัตถุเป็นแค่ก้อนธาตุเป็นสมบัติของโลกธาตุทั้งหมดของโลกเห็นง่ายนะในการที่จะมาดูนามธรรมให้เห็นว่าจิตไม่ใช่เราเนี่ยกลายเป็นละไม่ใช่เราดูง่ายอย่างที่ว่าเนี่ยดูไปเรื่อยๆอย่างที่ว่าหายใจออกไม่ใช่เราหายใจเข้าไม่ใช่เราอะไรเงี้ยดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เห็นนะคนนอกศาสนาพุทธเขาก็เห็นได้นี่จะมาเห็นว่าจิตไม่ใช่เราทำไงดีในขันธ์ห้ามันมีนามขันธ์ในส่วนที่เป็นนามธรรมเนี่ยอยู่สี่ขันธ์ในขันธ์ห้าเนี่ยเป็นรูปขันธ์ซะหนึ่งแล้วเป็นนามซะสี่เริ่มจากเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่พระพุทธเจ้าท่านเรียงลำดับไว้ไม่ได้เรียงแบบมั่วๆถ้าเราภาวนาเป็นนะเราจะรู้เลยการเรียงลำดับของพระพุทธเจ้านี้นะมีขั้นมีตอนเป็นขั้นเป็นตอนอย่างเรียงขันธ์ห้าเนี่ยของที่หยาบที่สุดคือรูปแล้วก็ถึงนามธรรมนามธรรมก็มีส่วนที่หยาบส่วนที่ละเอียดเวทนาเนี่ยหยาบที่สุดเลยนะดูง่ายในนามธรรมทั้งหลายนะอย่างเราจะหัดดูนะก่อนที่เราจะมาเห็นว่าจิตไม่ใช่เราหรือวิญญาณไม่ใช่เราเนี่ยมาดูเวทนาก่อนเวทนา
ทางใจเนี่ยเกิดตลอดเวลามีจิตเมื่อไหร่ต้องมีเวทนาเกิดด้วยกันทุกทีต้องมีเวทนาอันใดหนึ่งเวทนาทางใจก็มีสามแบบมีความรู้สึกเป็นสุขความรู้สึกเป็นทุกข์ความรู้สึกเฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์งั้นเราจะหัดดูจิตดูใจนะเบื้องต้นนะง่ายที่สุดนะดูสามตัวนี้แหละขณะนี้ใจเราเป็นสุขรู้ทันขณะนี้ใจเราเป็นทุกข์รู้ทันขณะนี้มันไม่สุขมันไม่ทุกข์รู้ทันหัดรู้ไปเรื่อยๆมันจะไปยากอะไรตอนนี้จิตใจเนี่ยมันสุขหรือมันทุกข์รู้ไหมไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยเหมือนเมื่อวานสอนเรื่องร่างกายรู้ร่างกายไม่ยากนักเหรอร่างกายหายใจออกรู้ได้ไหมร่างกายหายใจเข้ารู้ได้ไหมร่างกายยืนเดินนั่งนอนรู้ได้ไหมเห็นจะยากตรงไหนเลยเวทนาในใจก็ไม่ใช่เรื่องยากขณะนี้สุขหรือทุกข์รู้ไหมหรือว่าเฉยๆมี3 อันเท่านั้นเองหัดรู้ไปเรื่อยๆรู้ไปนะเราก็จะเริ่มเห็นนะเวทนามเกิดจากอะไรนะมีผัสสะแล้วเวทนามก็เกิดขึ้นใจมันกระทบอารมณ์นะแล้วเกิดเวทนาในใจของเราขึ้นมาอย่างใจเราไปคิดนี่อารมณ์บัญญัติใจเราไปคิดถึงสาวงามสักคนหนึ่งเกิดความสุขนึกถึงหน้าเขาแหมมันมีความสุขขึ้นมาหรืออยู่ๆมีหน้าของคนที่เราเกลียดความทุกข์มันก็เกิดเนี่ยค่อยๆสังเกตไปนะดูไปเรื่อยๆความสุขเกิดขึ้นก็รู้เกิดจากผัสสะนั่นแหละมีผัสสะถึงจะมีเวทนานะมีตัณหามีอุปาทานมีภพมีชาติมีทุกข์ได้เริ่มมาจากการกระทบอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบนะแล้วใจมันก็กระเทือนขึ้นมาเป็นความสุขบ้างเป็นความทุกข์บ้างคอยรู้ไปเรื่อยๆนะสุขก็รู้ทุกข์ก็รู้เฉยๆก็รู้นี่เราก็เห็นนะความสุขก็ไม่เที่ยงความทุกข์ก็ไม่เที่ยงความเฉยๆก็ไม่เที่ยงความสุขก็บังคับมันไม่ได้มันเป็นอนัตตาสั่งให้สุขก็ไม่ได้ความทุกข์ก็เป็นอนัตตาห้ามทุกข์ก็ไม่ได้สั่งใจว่าจงเฉยๆตลอดก็เฉยไม่ได้เห็นว่าเราบังคับเวทนาไม่ได้จริงหรอกเวทนาเองก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์เนี่ยค่อยๆดูไปเรื่อยนะนี่เราเริ่มเห็นนามธรรมตัวที่หนึ่งคือตัวเวทนาตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์แล้วนี่พอตัวนี้เราแจ่มแจ้งนะเวทนาเนี่ยมันหลอกลวงเรายังไงสังเกตต่อไปอีกเวลาเวทนามทำงานขึ้นมานะสัญญามันทำงานไปด้วยที่จริงมันเกิดพร้อมกันนะแต่มันแสดงบทบาทคนละสเต็ปกันบทบาทเด่นผลัดกันเป็นพระเอกอย่างเวลามีความสุขเกิดขึ้นจิตมันก็ไปสำคัญมั่นหมายมันไปหมายรู้จำได้หมายรู้ตัวสัญญาเนี่ยคือตัวจำได้กับหมายรู้มี2 อันนะจำได้เช่นจำได้ว่านี่สีเขียวสีแดงคนนี้ชื่อนี้เนี่ยจำได้บางทีก็รู้ลงไปอีกชั้นหนึ่งนะจำสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ได้อย่างตรงนี้สีเขียวตรงนี้สีแดงเนี่ยมันชั้นเดียวมันมีหมายรู้2 ชั้นอีกสีเขียวแปลว่าให้ขับรถไปได้สีแดงแปลว่าให้หยุดเนี่ยมีความหมายนี่เป็นเรื่องของความจำได้นะแล้วก็หมายรู้เนี่ยมันเป็นการตีความสิ่งที่เรากำลังประจักษ์อยู่นะแล้วเราไม่รู้จักมันแล้วก็เทียบเคียงกับข้อมูลเดิมก็จะหมายรู้ว่านี่น่าจะเป็นอย่างเนี้ยอย่างเราเห็นแมวนะเราเลี้ยงแมวอยู่ตรงไหนก็มีนะเต็มบ้านเต็มเมือง
เลี้ยงแมวไปเรื่อยๆก็รู้นิสัยแมวนะแมวบางทีมันดื้อบางทีมันก็ดุกับเจ้าของบางทีมันยังข่วนเลยเนี่ยนิสัยไว้ใจมันก็จะได้เราเอาแต่ใจวันหนึ่งไปเจอแมวยักษ์ตัวใหญ่มากเรารู้นี่ไอ้แมวตัวเล็กเนี่ยมันกัดสัตว์เล็กกว่าไอ้แมวยักษ์คือเสือเนี่ยมันก็น่าจะกัดเราได้เหมือนกันเนี่ยเริ่มประเมินเริ่มให้ค่านะตีความหมายรู้ลงไปว่าตัวเนี้ยน่ากลัวพอหมายรู้ลงไปอย่างนี้นะใจก็กลัวขึ้นมาตรงกลัวขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวสังขารมีสัญญาทำงานมันก็ส่งทอดมาเกิดปรุงแต่งสังขารขึ้นมาเนี่ยเฝ้ารู้ลงไปนะอย่างตาเรามองเห็นรูปอย่างหนึ่งถ้าจิตยังไม่เข้าไปสำคัญมั่นหมายสัญญายังไม่เข้าไปแปลว่ารูปอะไรมันก็เฉยๆไม่มีความรู้สึกอะไรไม่ปรุงอะไรขึ้นมาแต่พอตาเห็นรูปแล้วสัญญาไปแปลสัญญาไปแปลว่าอุ้ยนี่นางงามจักรวาลสวยดีอย่างโน้นดีอย่างนี้สังขารก็ปรุงเลยนะโอ้ยอยากได้มาเป็นแฟนเราเนี่ยราคะมันเกิดนี่มันทำงานเชื่อมต่อกันนะเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยทำงานต่อเนื่องกันนี่พอเรามาภาวนามาถึงตัวสังขารคือความปรุงดีปรุงชั่วปรุงดีปรุงชั่วเช่นปรุงโลภโกรธหลงนี่ปรุงชั่วปรุงดีเช่นศรัทธาวิริยะสติปัญญาเนี่ยเป็นความปรุงดีเป็นสิ่งที่ดีงั้นสังขารเนี่ยบางทีก็ปรุงดีบางทีก็ปรุงชั่วก็แล้วแต่การตีความนะตีความอารมณ์ตัวนั้นอารมณ์นั้นตีความแล้วถูกใจสังขารก็ปรุงเป็นราคะขึ้นมาตีความแล้วไม่ถูกใจนะสังขารก็ปรุงโทสะขึ้นมาถ้าสัญญามันดีมันตีความดีเช่นเห็นนางงามจักรวาลมาเนี่ยสัญญามันตีความเลยนี่ก็ไม่เที่ยงอีกหน่อยก็แก่สังขารก็ปรุงกุศลขึ้นมารู้สึกว่าไม่ควรยึดถืออย่างนี้เพราะฉะนั้นสัญญาเนี่ยนะเวลามันตีความมันทำงานเนี่ยมันมีทั้งสัญญาที่ดีกับสัญญาที่ไม่ดีสัญญาที่ไม่ดีนะมี4อย่างคือหมายรู้ของที่ไม่สวยไม่งามเป็นอสุภะนะว่าเป็นของสวยของงามอย่างนางงามจักรวาลเนี่ยที่จริงไม่ได้สวยอะไรหรอกมันสวยที่ผิวเท่านั้นเองจับมันมาถอนขนถอนผมนะจับมาลอกหนังถอนฟันดูไม่ได้นะน่าเกลียดที่สุดเลยมันดูดีอยู่ที่ผมขนเล็บฟันหนังเท่านั้นเองมันหลอกตาหนังจริงๆก็ไม่สวยนะหาอะไรไปพอกให้ดูสวยอีกผมก็ไม่ได้สวยอ่ะจริงๆโสโครกโสโครกเหม็นสาบก็เอาไปสระผมนะไปเซ็ตผมซอยผมอะไรทำให้ดูดีถ้าสัญญาหมายรู้ผิดก็จะไปเห็นของไม่สวยไม่งามของโสโครกว่าเป็นของสวยของงามนะของดีของสะอาดเนี่ยสัญญาระหว่างหมายรู้ถูกกับหมายรู้ผิดหมายรู้ผิดก็คือเห็นของไม่สวยไม่งามเป็นของสวยของงามเห็นของไม่เที่ยงเป็นของเที่ยงเห็นของเป็นทุกข์ว่าเป็นสุขเห็นของเป็นอนัตตาว่าเป็นสิ่งที่เราบังคับได้นี่เขาเรียกว่าสัญญาวิปลาสนี่ถ้าจิตใจเราเคยอบรมสติอบรมปัญญามานะมันเริ่มมีสัญญาที่ดีขึ้นมาเห็นสาวสวยนะเมื่อมองปุ๊บมันสวยแต่ผิวเท่านั้นเองผมขนเล็บฟันหนังเท่านั้นที่สวยนางงามฟันหลอน่ารักไหมแค่นางงามฟันหักอยู่ข้างหน้า2 ซี่ก็น่าเกลียดแล้วเห็นไหมความงามเป็นของที่
ผุพังง่ายที่สุดเลยไม่สวยเนี่ยถ้าสัญญามันปรุงไปทางดีนะมันแต่งไปทางดีมันชี้นำไปทางดีเห็นความไม่สวยไม่งามอสุภะเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานี่คือสัญญาที่ดีนะแต่ถ้าเห็นแต่ว่ามันสวยมันงามนะมันเที่ยงมันสุขมันบังคับได้เป็นตัวเราของเรานี่เป็นสัญญาเพี้ยนเรียกว่าสัญญาวิปลาสสัญญาดีนะมันก็ทำจิตให้เกิดกุศลนะค่อยฉลาดขึ้นฉลาดขึ้นตาเห็นรูปรูปนั้นสวยงามจิตใจพอใจสัญญาไปแปลเข้าไปอีกทีรูปนี้ไม่เที่ยงรูปนี้ไม่ได้สวยจริงใจเกิดความสลดสังเวชคลายความยึดถือสังขารมันปรุงไปใต้อานัตของสัญญาและเวทนาเวทนาทำงานสัญญาทำงานก็เกิดการปรุงสังขารขึ้นมาเพราะฉะนั้นตัวสัญญากับเวทนาสองตัวนี้ก็เลยเรียกว่าเป็นตัวจิตสังขารเป็นตัวที่ปรุงแต่งสังขารปรุงแต่งจิตนี่พอเราภาวนานะเราจะเห็นนะมันจากหยาบๆนะเวทนาสัญญาเข้าไปตีความสังขารปรุงสังขารนั้นวิจิตรพิสดารนะดีก็มีชั่วก็มีหยาบก็มีละเอียดก็มีนะค่อยๆหัดรู้ค่อยๆหัดดูไปเป็นลำดับดูของที่มีบ่อยๆจิตโกรธก็ดูจิตโกรธก็รู้จิตไม่โกรธก็รู้ทีแรกก็เห็นนะว่าจิตมันโกรธแล้วจิตมันหายโกรธจิตมันโลภแล้วจิตมันหายโลภจิตมันหลงแล้วจิตมันหายหลงต่อมาพอภาวนาได้ชำนิชำนาญขึ้นนะเราแยกลงไปได้อีกความโกรธที่เกิดขึ้นไม่ใช่จิตหรอกจิตเป็นคนรู้ว่าโกรธตรงนี้ความโกรธไม่ครอบงำจิตละถ้ายังภาวนาไม่เก่งนะกุศลอกุศลเนี่ยยังครอบงำจิตได้แต่ถ้าภาวนาดีๆแล้วเราจะเห็นโลภโกรธหลงไม่ใช่จิตหรอกเป็นความปรุงแต่งอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วถ้ารู้ไม่ทันมันเข้ามาครอบงำจิตเราก็เลยรู้สึกว่าเราโลภเราโกรธเราหลงขึ้นมาสามารถแยกได้ระหว่างสังขารกับจิตหรือสังขารกับวิญญาณสองขันธ์นี้แยกออกจากกันนี่พอเรารู้จักตัววิญญาณนะวิญญาณเป็นตัวรู้สังขารนี่ตัวถูกรู้เป็นสิ่งที่เข้ามาครอบงำปรุงแต่งจิตทีแรกนะจิตมันปรุงสังขารขึ้นมาด้วยอาศัยสัญญาเวทนาสังขารก็ปรุงขึ้นมาพอมีสังขารขึ้นมาแล้วเนี่ยสังขารมันมาครอบงำจิตมันมาปรุงแต่งจิตเองเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูนะเราก็จะเห็นนะสังขารมันปรุงแต่งจิตบ้างจิตมันปรุงแต่งสังขารบ้างเฝ้าดูเรื่อยๆไปนะก็จะเห็นสังขารอะไรหาสาระไม่ได้เวทนาก็ไม่มีสาระเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาสัญญาก็ทำงานไปงั้นนะดีบ้างชั่วบ้างไม่ใช่ดีบ้างชั่วบ้างสัญญาทำงานถูกบ้างผิดบ้างหมายรู้ถูกบ้างผิดบ้างส่วนจิตสังขารตัวสังขารนี่ก็ดีบ้างชั่วบ้างล้วนแต่ของไม่เที่ยงล้วนแต่ของเป็นทุกข์ล้วนแต่ของบังคับไม่ได้ทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกรู้ตัวจิตเป็นคนรู้นี่เราค่อยๆมาเรียนนะจากของหยาบที่สุดคือรูปใช่ไหมมาเวทนาสัญญาสังขารนะเราค่อยๆแยกไปจนถึงตัวจิตจิตเป็นคนรู้จิตตัวรู้เนี่ยนะผ่องใสนะสว่างผ่องใสนะสงบมีความสุขแต่ไม่ฉลาดไอ้ตัวจิตรู้หรือตัววิญญาณชั้นเลิศเนี่ยมีอวิชชาซ่อนอยู่ข้างในหัวหน้าโจรที่พาเราเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร
ซ่อนอยู่ที่จิตนี่เองเราไม่สามารถรู้ได้นะว่าจิตเนี้ยก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ที่ผ่านมาเราไม่เคยเห็นเราเห็นว่าจิตเที่ยงจิตของเราวันนี้กับจิตเมื่อปีกลายก็คนเดิมจิตเราเดี๋ยวนี้กับจิตเมื่อชาติก่อนก็คนเดิมนี่เรามาภาวนาต่อไปอีกเราค่อยๆดูไอ้ตัวจิตผู้รู้เนี่ยมันเที่ยงไหมตรงนี้ที่ท่านใช้คำว่าวิญญาณวิญญาณคือจิตที่เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจวิญญาณคือจิตที่เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจบางทีจิตก็ไปดูรูปจิตก็ไปฟังเสียงจิตไปดมกลิ่นลิ้มรสไปรู้สัมผัสทางกายบางทีจิตก็ไปรู้ธรรมารมณ์ทางใจหรือบางทีจิตก็ไปรู้รูปได้นะรูปธรรมบางอย่างก็รู้ด้วยจิตนามธรรมทุกอย่างก็รู้ด้วยจิตนิพพานรู้ด้วยจิตสมมติบัญญัติทั้งหลายรู้ด้วยจิตนั้นจิตนี่ทำหน้าที่กว้างขวางมากเลยอย่างตานี่ทำหน้าที่อย่างเดียวเห็นรูปอย่างเดียวหูได้ยินเสียงอย่างเดียวเอาหูไปดมกลิ่นก็ไม่ได้มันทำงานได้อย่างเดียวแต่จิตนี่สารพัดเลยมันวิจิตรจริงๆเนี่ยค่อยๆรู้ค่อยๆดูมันไปเราจะเห็นว่าจิตผู้รู้ก็ไม่เที่ยงนะเดี๋ยวก็หลงไปดูรูปเดี๋ยวก็ไปฟังเสียงเดี๋ยวก็ไปดมกลิ่นเดี๋ยวก็ไปลิ้มรสเดี๋ยวก็ไปรู้สัมผัสทางกายเดี๋ยวก็ไปหลงอยู่ในความคิดทางใจเดี๋ยวก็ไปหลงเพ่งอารมณ์กรรมฐานทางใจเนี่ยดูลงไปนะวิญญาณทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเกิดดับสืบเนื่องกันตลอดเวลาพอเราเห็นอย่างนี้นะต่อไปนะปัญญามันค่อยแทงตลอดลงไปนะตัวจิตเองก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวก็เป็นจิตรู้เดี๋ยวก็เป็นจิตคิดเดี๋ยวก็เป็นจิตเพ่งเดี๋ยวเป็นจิตไปดูรูปเป็นจิตไปฟังเสียงเป็นจิตไปดมกลิ่นเป็นจิตไปลิ้มรสเป็นจิตไปรู้สัมผัสทางกายนะอย่างลมพัดมาเนี่ยนะจิตก็ไปรู้มีลมกระทบผิวกายนะแล้วสัญญาก็ไปแปลไอ้นี่หนาวนะพอหนาวมากเกินไปนะสังขารก็เริ่มปรุงน่ากลัวนะหนาวจัดๆเดี๋ยวเป็นไข้อะไรเนี่ยสังขารปรุงจิตมันไปรู้ตรงนี้ปุ๊บมันมาทำงานต่อที่ใจตรงนี้เห็นไหมจิตมันทีแรกมันไปรู้ที่กายแล้วก็กลับมารู้เรื่องราวทางใจเรื่องที่จิตมันตีความสัญญามันตีความสังขารมันทำงานเลยตัวจิตมันก็เกิดดับนะทางทวารทั้ง6เนี่ยหมุนไปเรื่อยๆเฝ้ารู้เฝ้าดูไปมันก็จะเห็นจิตเองก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่มีปฏิกูลอสุภะนะไม่เหมือนรูปมีแค่ไตรลักษณ์เนี่ยพอรู้ลงไปนะสุดท้ายจิตก็ปล่อยวางจิตได้บางท่านปล่อยวางจิตเพราะเห็นว่าจิตนี้ไม่เที่ยงเกิดดับสืบเนื่องกันตลอดเวลาบางท่านเห็นอนัตตานะเราบังคับไม่ได้จิตจะเกิดดับทางทวารไหนเราก็เลือกไม่ได้จิตเป็นของจิตเองบางท่านเห็นทุกข์จิตนี่คือตัวทุกข์พวกที่จะเห็นจิตเป็นตัวทุกข์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่ทรงฌานทรงสมาธิจิตที่ทรงสมาธิอยู่เนี่ยมันมีความสุขอยู่นะมันสุขมหาศาลเลยจิตที่ทรงสมาธิทรงฌานอยู่นี่ถ้าเฝ้ารู้เฝ้าดูความเปลี่ยนแปลงของธาตุของขันธ์ได้ไปสังเกตความเปลี่ยนแปลงของจิตที่ทรงฌานบางทีก็เป็นฌานที่ละเอียดทีก็เป็นฌานที่ตื้นขึ้นมาบางทีก็หลุดออกมาจากฌานจิตที่ทรงฌานก็ไม่คงที่เหมือนกันไม่เที่ยงเหมือนกันนะแต่ว่าพอฝึกชำนิชำนาญเนี่ยจิตมันทรงฌานอยู่ได้นานถ้าทรงฌานอย่างพวกพรหมแล้วก็ทรงฌานทีหนึ่งได้เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นกับนะอยู่ได้นานจักรวาลแตกแล้วก็ยังทรงสมาธิมีความสุขอยู่อย่างนั้นนะมีความสงบอยู่อย่างนั้นนะดูยังไงจิตก็เป็นตัวสุขนะ
ไม่เห็นจิตมันจะเป็นตัวทุกข์ตรงไหนเลยแล้วยิ่งภาวนาเก่งๆนะทำนานในฌานเนี่ยเหมือนเที่ยงเลยนะมันทรงฌานอย่างนี้นะเหมือนกับว่าการเข้าฌานแล้วมันเที่ยงอย่างพวกฤาษีนะพวกฤาษีไปเป็นพรหมเนี่ยเขาจะรู้สึกเลยว่าจิตของเขาเที่ยงเห็นไหมจิตเป็นอัตตาแล้วมันคงที่มันเป็นอัตตาบังคับได้ควบคุมได้จิตนี้มีความสุขเนี่ยเขาก้าวไม่ถึงอีกขั้นสุดท้ายนะเข้าไปไม่ถึงเหมือนนาราดาบทอุทกดาบทนะก้าวมาถึงจุดสุดท้ายแล้วมาถึงจุดที่เห็นว่าจิตนี้เที่ยงเป็นสุขเป็นอัตตานี่พระพุทธเจ้าท่านรู้คนนี้บุญบารมีสูงนะท่านก็จะไปโปรดเพื่อนตายซะก่อนแล้วไปเป็นอรูปพรหมสอนไม่ได้แล้วไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายที่จะมารับรู้ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าได้เรียกว่าหายนะไปแล้วนี่แต่ถ้าบุญบารมีมากพอนะเคยได้ยินได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นทุกข์รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนัตตาเคยรู้เคยสังเกตอยู่นะเวลาที่จิตมันทรงสมาธิอยู่นะถึงจุดที่อินทรีย์มันแก่กล้าแล้วมันสุกงอมแล้วเนี่ยจิตมันจะพลิกตัวนิดหนึ่งนะมันไหวตัวจากจิตที่บรมสุขนะกลายเป็นจิตที่บรมทุกข์ทันทีเลยนะมันทุกข์โดยที่ไม่มีอะไรมากระทบนะมันทุกข์เพราะว่ามันเป็นจิตเห็นไหมฟังยากไหมมันทุกข์เพราะมันเป็นจิตอ่ะมันไม่ใช่ทุกข์เพราะว่ามันกระทบอารมณ์ที่ไม่ดีนะมันไม่ได้กระทบอะไรหรอกมันทรงตัวอยู่นะกระทบอารมณ์คือฌานสมาบัติอยู่งั้นนะอยู่ๆมันไหวตัวมันพลิกตัวทีเดียวมันกลายเป็นตัวทุกข์ไปหมดแล้วดูลงไปความทุกข์ก็ไม่ดับมีแต่ความทุกข์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะจนจิตมันจะระเบิดก็ดูต่อไปนะระเบิดก็ระเบิดตายก็ตายสุดท้ายมันก็พลิกตัวเองนะถล่มทลายลงไปวัฏฏะที่หมุนอยู่กลางอกเรานะถล่มลงไปธาตุรู้ที่บริสุทธิ์ก็ปรากฏขึ้นมาไอ้วิญญาณนั้นจิตปล่อยวางวิญญาณไปเหมือนที่ปล่อยวางรูปเวทนาสัญญาสังขารมาแล้วมันก็ปล่อยวางวิญญาณเป็นตัวสุดท้ายหลังจากนั้นยังมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไหมมีแต่จิตมันปล่อยไม่ยึดถือในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันรู้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเกิดขึ้นแล้วต่อไปก็ดับจิตไม่ได้ยึดถือเนี่ยค่อยภาวนานะจะเห็นตรงนี้อวิชชาถูกทำลายไปพร้อมๆกับที่วัฏสงสารถล่มตัวลงไปจิตก็พ้นจากทุกข์คือพ้นจากขันธ์แต่ยังไม่ตายขันธ์ก็ยังมีอยู่ขันธ์นี้ยังทำงานอยู่แต่มันเข้าไม่ถึงจิตเนี่ยค่อยๆฝึกนะสุดท้ายมันก็วางขันธ์พอวางขันธ์มันก็คือจิตมันวางกองทุกข์ลงไปแล้วมันพ้นทุกข์ดำรงชีวิตไปถึงวันหนึ่งขันธ์แตกขันธ์ดับธาตุรู้มันไม่มีขันธ์ตัวเนี้ยไม่มีขันธ์มันเหนือขันธ์ค่อยๆฝึกไปเราจะเห็นด้วยตัวเองหลวงพ่อเทศน์ให้ฟังล่วงหน้าไว้วันหนึ่งข้างหน้าพวกเราจะได้เอาไปใช้เหมือนหลวงปู่ดูลท่านสอนอย่างนี้แหละสอนล่วงหน้าไว้แต่ท่านสอนประโยคเดียวหลวงพ่อมากระจายธรรมะออกมาให้พวกเราฟังเนี่ยเป็นชั่วโมงเลย
ท่านสอนประโยคเดียวพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้พบจิตให้ทำลายจิตจึงจะถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงท่านสอนอย่างนี้วันนี้วันที่6 กุมภานะเมื่อ40 ปีก่อนนะวันที่6 กุมภาปี25หลวงพ่อก็ไปกราบหลวงปู่ดูลเป็นครั้งแรกแต่ท่านก็ยังไม่ได้สอนเรื่องทำลายผู้รู้เนี่ยท่านสอนว่าอ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเองสอนเท่านี้แหละพ่อก็มาอ่านสังเกตไปนะธรรมะก็ค่อยคลี่คลายตัวเองออกมาให้เราเห็นค่อยเรียนค่อยรู้ไป36 วันก่อนท่านจะมรณภาพนะเดือนกันยามัน24มั้งปี26ก็ไปกราบท่านครั้งสุดท้ายท่านสอนพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้พบจิตให้ทำลายจิตจึงจะถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงสอนนี้ท่านถามเข้าใจไหมไม่เข้าใจครับเชื่อไหมผมยังไม่เห็นผมจะจำไว้ถ้ามาจำไว้นะให้จำเอาไว้แล้วพวกเราฟังที่หลวงพ่อพูดก็เดี๋ยววันหนึ่งนะภาวนาไปเรื่อยๆก็ได้ใช้จนได้แล้วถ้าไม่ภาวนาหรือภาวนาผิดก็ไม่ได้ใช้หรอกภาวนาจะดีได้ต้องถือศีล 5นะต้องเสียสละความสุขโลกอย่าไปหลงกับมันมากโลกนี้เป็นที่อาศัยชั่วคราวเท่านั้นแหละไม่นานเราก็ต้องทิ้งมันไปทรัพย์สมบัติชื่อเสียงเกียรติยศพ่อแม่ลูกเมียสามีภรรยาอะไรเหมือนกันหมดอ่ะทรัพย์สมบัติทั้งหมดของโลกถึงวันหนึ่งก็ต้องทิ้งมันไปหมดให้อยู่กับโลกก็อยู่ให้เป็นอย่างโง่ถ้าโง่ก็คือไปแบกโลกเอาไว้ที่จริงมันแค่เครื่องอาศัยไม่กี่ปีหรอกบางคนก็อาศัยปี2 ปีก็ไม่ได้อาศัยแล้วตายแล้วคนก็อายุยืนหน่อยแต่สุดท้ายก็ต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไปไม่จะไปยุ่งกับโลกเกินความจำเป็นยุ่งเท่าที่จำเป็นเอาเวลามาถือศีลมาฝึกจิตฝึกใจให้สงบให้ตั้งมั่นมาพัฒนาจิตใจให้ฉลาดค่อยๆฝึกไปอันนี้เป็นของดีของวิเศษนะถึงเราตายไปเนี่ยจิตมันสะสมกุศลอันนี้ไว้ชาติต่อไปมันภาวนาง่ายถ้าชาตินี้ยากแล้วก็ภาวนานะชาติต่อไปก็ง่ายขึ้นง่ายขึ้นถ้าชาตินี้ยากแล้วยังขี้เกียจภาวนาหรือทำชั่วให้มากขึ้นอีกชาติหน้ายิ่งยากกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นเอาเวลามาทำสิ่งที่มีสาระแก่นสารในชีวิตจริงๆแล้วค่อยๆภาวนาไปแล้วไม่ใช่ว่าต้องภาวนาจนบรรลุมรรคผลนิพพานแล้วถึงจะมีความสุขไม่ใช่แค่ถือศีลได้เราก็มีความสุขแล้วแค่จิตสงบได้เราก็มีความสุขแล้วแค่เจริญปัญญาเห็นความจริงของโลกนี่ก็ทุกข์น้อยลงไปเยอะแล้วยิ่งทุกข์ยิ่งเห็นทุกข์ยิ่งมีความสุขนะประหลาดนะอันเนี้ยถ้าเราภาวนาไปเรื่อยๆเราจะรู้สึกเลยโอ้เราเห็นทุกข์เยอะแยะเลยนั่นก็ทุกข์อันนี้ก็ทุกข์นะแต่ย้อนมาที่จิตที่ใจโอ้มันทำไมมันสุขมากขึ้นมากขึ้นนะเพราะมันพ้นความเสียดแทงได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยค่อยๆฝึกตัวเองนะเรามีความสุขตั้งแต่ปัจจุบันแล้วถ้าตายไปก็มีความสุขในอนาคตคือชาติต่อไปของภาวนาง่ายกว่านี้อีกมีความสุขจิตใจสบายหรือถ้าบุญกุศลเรามากพอเราก็ได้รับความสุขที่ยิ่งใหญ่ตั้งแต่ในชาตินี้เลยถึงพระนิพพานในชาตินี้เลยเพราะฉะนั้นการภาวนาเนี่ย
เราจะได้ความสุขอันมหาศาลมากขึ้นมากขึ้นนะความสุขสูงสุดคือพระนิพพานนิพพานมีลักษณะยังไงนิพพานสงบมีลักษณะสงบสงบจากอะไรสงบจากกิเลสสงบจากความปรุงแต่งสงบจากความยึดถือจิตเป็นอิสระคนเป็นอิสระกับคนเป็นทาสเนี่ยรู้สึกไม่เหมือนกันหรอกพวกเราตอนนี้เป็นทาสให้รู้ตัวไว้ก่อนถ้าว่าเป็นทาสนะทาสของตัณหานะรู้ไว้ก่อนถ้าเรารู้ว่าตัณหามันจิกหัวใช้เราทั้งวันเลยเดี๋ยวสั่งให้ทำโน่นทำนี่นะใจมันจะเริ่มเป็นกบฏมันจะยอมไม่ได้แล้วเรื่องอะไรต้องเป็นทาสตลอดนะใจมันจะมีกำลังนะห้าวหาญไม่ทอดทิ้งการปฏิบัตินะเนี่ยค่อยๆฝึกตัวเองไปนะรักษาศีลให้ดีนะทำในรูปแบบให้ได้สมาธิสงบให้ได้สมาธิตั้งมั่นเจริญปัญญาไปเห็นความจริงของธาตุของขันธ์ของรูปของนามอย่างตอนที่เทศช่วงแรกๆนั้นเป็นเรื่องการฝึกให้เกิดปัญญาเห็นรูปเป็นนามเป็นไตรลักษณ์นั่นแหละแล้วก็วางเป็นลำดับไปนะเป็นวางรูปได้ก่อนตรงที่เห็นรูปไม่ใช่เราเนี่ยยังเป็นปุถุชนอยู่ตรงที่เห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่เรานั่นแหละเป็นพระโสดาบันตรงที่เห็นความจริงว่ารูปไม่ควรยึดถือเพราะมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานั่นแหละได้พระอนาคาตรงที่วางจิตได้หมดความยึดถือจิตนั้นก็เห็นนะจิตเองก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาตรงนั้นเป็นพระอรหันต์วางขันธ์ห้าได้สิ้นเชิงค่อยๆฝึกวันนี้เทศเท่านี้แหละนะว่าจะเทศสั้นๆนะธรรมะมันไม่รู้จักจบสักทีเราไปส่งกันบ้านเบอร์หนึ่งฝึกรู้ลมหายใจคอยรู้จิตคิดจิตที่มีความคาดหวังต่อสิ่งต่างๆแต่ยังเลือกดูและฟุ้งซ่านบางครั้งเห็นขันธ์แยกเห็นจิตเป็นผู้คอยรู้แต่ยังไม่ชัดเจนต้องฝึกอย่างไรต่อคะฝึกอย่างนี้แหละทำไปเรื่อยๆนะครูบาอาจารย์สอนหลวงพ่อนะว่าการภาวนานะมันก็เหมือนเราปลูกต้นไม้นะดูแลมันไปรดน้ำพรวนดินมันไปขจัดแมลงโรคพืชต้นไม้ก็ค่อยๆเติบโตอย่างเรารดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยเนี่ยนะคือการเจริญกุศลต่างๆไปขจัดโรคพืชนานาชนิดนี่คือละอกุศลต่างๆไปไม่ตามใจกิเลสแล้วถึงเวลานะต้นไม้มันก็งอกงามออกดอกออกผลอย่างเป็นต้นมะม่วงมีลูกมะม่วงทีแรกก็ลูกเล็กๆอย่าใจร้อนอย่าไปเก็บมาจิ้มน้ำพริกซะก่อนใจร้อนเอาไปกินซะก่อนมันยังไม่ทันสุกก็รอเวลานะค่อยๆดูไปทำกุศลไปลดอกุศลไปภาวนาไปในส่วนจิตเราก็เข้าถึงธรรมนะเหมือนเป็นมะม่วงที่สุกแล้วเก็บมากินได้หอมหวานเนี่ยท่านสอนอย่างนี้นะเราก็เหมือนกันพวกเรานะอกุศลอะไรยังไม่ละก็ละเสียกุศลอะไรยังไม่เจริญก็เจริญเสียไปถามGoogleนะว่ากุศลเป็นยังไงกุศลเป็นไงกุศลกรรมบท10อย่างนะไปดูอกุศลกรรมบท10อย่างนะไปดูอันไหนไม่ดีก็ละอันไหนดีก็เจริญไปอย่างนี้ต้นไม้ของเราก็จะเติบโตผลิดอกออกผลออกมาไปทำต่อไปที่ฝึกอยู่ใช้ได้นะเบอร์สองปฏิบัติตามรูปแบบสวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิเช้าเย็นครั้งละ1 ชั่วโมง
เดินจงกรมมีสติระลึกรู้กายกำลังเดินใจเป็นคนดูนั่งสมาธิดูลมหายใจจิตฟุ้งระลึกรู้สึกตัวเห็นเวทนาทางกายตัวโยกโครงสั่นระหว่างวันจิตระลึกรู้สึกตัวเวลาเดินมีไหลไปคิดบ้างขอวิหารธรรมที่ถูกจริตค่ะดูกายไปก็ใช้ได้แล้วล่ะนะเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกไว้จุดที่ต้องระวังก็คือเวลานั่งสมาธิเนี่ยอย่าน้อมจิตเข้าไปซึมนะตรงที่นั่งสมาธิเนี่ยโมหะมันครอบเอาโมหะมันแทรกเอารู้สึกไหมนะตอนออกจากสมาธินะจะเบลอๆอยู่ช่วงหนึ่งเลยมัวถ้าตอนนั่งเนี่ยจิตมันถูกโมหะแทรกเพิ่มสติขึ้นถ้าสมาธิคือความสงบมันล้ำหน้าสติสมาธิล้ำหน้าสติโมหะมันจะแทรกเงี้ยเมื่อนั่งสมาธิอย่าให้โมหะแทรกให้จิตมันได้พักผ่อนให้จิตมันรู้ตื่นเบิกบานออกมาแล้วก็มาเจริญปัญญานะมีวิหารธรรมใช้กายเป็นวิหารธรรมไปแล้วต่อไปจิตมันขยับขยื่นเคลื่อนไหวอะไรสุขทุกข์ดีชั่วอะไรมันเห็นทั้งมันเองแหละอย่าติดสมาธินะเบอร์สองค่อนข้างติดสมาธิระวังนะเบอร์สามอันนี้ตรงข้ามกับเบอร์สองเบอร์สามยังฟุ้งเก่งอยู่เบอร์สามภาวนาโดยเดินจงกรมและสวดมนต์ช่วงเช้าประมาณ1 ชั่วโมงและเดินจงกรมช่วงค่ำ30 นาทีระหว่างวันรู้กายใจทันบ้างไม่ทันบ้างขอหลวงพ่อชี้แนะข้อบกพร่องด้วยเจ้าค่ะให้จิตมันมีเครื่องอยู่จริงๆนะไม่งั้นมันจะหนีไปหลงคิดยาวๆเรียนรู้สึกร่างกายเนี่ยมีเวลาเมื่อไหร่ไม่ต้องทำงานที่ต้องใช้ความคิดเมื่อไหร่ร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึกให้ใจมันมีบ้านอยู่มันจะได้ไม่หนีไปเที่ยวนานๆไม่ถ้าอย่างคนนะไม่มีบ้านอยู่ก็เรียกว่าคนจรจัดจิตไม่มีบ้านอยู่ไม่มีวิหารธรรมก็เป็นจิตจรจัดคือจะฟุ้งไปทางโน้นฟุ้งไปทางนี้เรื่อยๆเพิ่มสมาธิตัวนี้ขึ้นแล้วจะไปได้ดีนะเพราะว่าจิตมันฉลาดอยู่มันจะเดินปัญญาได้ถ้าสมาธิมันพอหายใจแล้วรู้สึกหายใจแล้วรู้สึกเห็นไหมร่างกายกำลังหายใจเนี่ยร่างกายไปยักหน้ารู้สึกไหมเนี่ยรู้สึกไปคอยรู้สึกอย่างนี้นะเดี๋ยวสมาธิจะได้เพิ่มขึ้นสมาธิเพิ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวมันเดินปัญญาได้หรอกเพราะจิตมันชอบเดินปัญญาอยู่แล้วนะเบอร์สี่ดูลมหายใจดูกายดูความตายมีโทสะจริตมีแต่ความไม่พอใจมีอาสวะและอนุสัยคืออยากดีกว่านี้อยากให้คนอื่นดีกว่านี้อยากช่วยคนนั้นอยากช่วยคนนี้ใจไม่เป็นกลางไม่ยอมรับตามความเป็นจริงคิดว่ามีเราจริงมีเขาจริงเราช่วยเขาได้จริงเป็นทิฏฐิมานะความเห็นผิดอยากขอคำแนะนำว่าจะทำเหตุอันใดให้จิตเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวและสิ้นอาลัยโลกสิ้นอาลัยภพชาติเจ้าค่ะมันยังทุกข์ไม่พอถ้าทุกข์พอนะมันสิ้นอาลัยเองแหละมันไม่ห่วงใครเลยนะถ้ามันทุกข์พอพยายามดูไปนะโลกนี้ไม่มีอะไรหรอกโลกนี้มีแต่ทุกข์โลกนี้ไม่น่าชื่นชมอะไรหรอกดูลงไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าจิตถูกความหดหู่ครอบงำให้มีสติรู้ทันอย่าให้จิตมันถูกความหดหู่ครอบงำนะมันถูกตัวนี้ครอบงำง่ายนะคล้ายๆบ่อน้ำตาแตกเป็นระยะนะเห็นนั่นนี่ก็น้ำตาตกเห็นนั่นนี่ก็น้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยนะ
อย่าให้มันครอบงำใจเราความสลดสังเวชเนี่ยสลดสังเวชได้แต่ว่าอย่าให้มันครอบใจเราถ้าครอบใจเราใจเราจะอ่อนแอค่อยๆดูไปตรงไหนบ้างที่เรียกว่าสุขในโลกนี้ตรงไหนบ้างที่เป็นสุขไม่มีหรอกโลกภายในก็คือกายใจของเรานี่ไม่เห็นมันสุขตรงไหนโลกภายนอกใช่ไหมกายใจคนอื่นก็ไม่เห็นมันสุขตรงไหนทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองเราไปแบกโลกทั้งโลกไม่ได้หรอกเพราะเราแบกขันธ์ห้าแบกทุกข์ของตัวเองก็แสนสาหัสแล้วของคนอื่นก็แบกไม่ได้สัตว์โลกมีกรรมเป็นของตัวเองนะดูอย่างนี้เรื่อยๆไปนะแล้วโลกนี้ไม่มีอะไรโลกนี้มีแต่ทุกข์จำได้ไหมเห็นโลกนี้เป็นทุกข์นะโลกนี้ก็รวมทั้งกายใจเราด้วยแล้วก็รู้ว่าสัตว์โลกนั้นมันเป็นไปตามกรรมอย่าลืมตัวนี้นะงั้นบ่อน้ำตาแตกง่ายเบอร์ห้าในรูปแบบเดินจงกรมดูลมหายใจเห็นจิตหลงทางอายตนะและหลงคิดเป็นเหตุที่ทำให้หลงสังขารที่ปรุงเห็นกิเลสเกิดดับและทุกข์เห็นมานะอัตตาเห็นทุกข์จากการยึดตัวตนเห็นว่าจิตที่เป็นอิสระจะไม่ทุกข์ระหว่างวันขณะทำงานบ้านใช้กายเคลื่อนไหวและลมหายใจเป็นวิหารธรรมหลงคิดเป็นส่วนใหญ่ขอหลวงพ่อชี้แนะการปฏิบัติค่ะนั่นแหละใช้กายนะลมหายใจก็คือกายอันหนึ่งแหละใช้กายนี่แหละเป็นวิหารธรรมถูกแล้วนะแล้วก็รู้สึกไปหนึ่งก็เห็นรู้รูปแล้วเดี๋ยวมันก็เห็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไปเองแล้วก็เห็นได้หมดแล้วทำต่อไปนะทำได้ดีแล้วล่ะสังเกตจิตไว้หน่อยหนึ่งจิตเข้าฐานหรือจิตไหลออกไปข้างนอกจิตไหลไปข้างนอกก็คือจิตไหลไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจไปอินในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นะถ้าจิตสักว่ารู้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ไม่เรียกว่าจิตส่งออกนอกเวลาจิตกระทบอารมณ์เนี่ยมันกระทบสองระดับอันแรกตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เฉยๆกระทบแล้วไม่มีความหมายอะไรอย่างใจคิดอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันคิดมันจบไปเลยอารมณ์บางอย่างมันแรงจิตมันใส่ใจมันสนใจมันทะยานเข้าไปเกาะเกี่ยวนะเข้าไปพัวพันตรงนี้แหละที่หลวงปู่ดูลเรียกจิตส่งออกนอกมันตรงที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์นี้ยังไม่เรียกว่าจิตส่งออกนอกจิตส่งออกนอกคือมันไปอินในรูปในเสียงในกลิ่นในรสโผฏฐัพพะในธรรมารมณ์ถึงจะเป็นจิตส่งออกนอกเนี่ยดูสิมันกระทบสักแต่ว่ากระทบแล้วจบไปในแบบหนึ่งกระทบแล้วจิตเข้าไปอินในอีกแบบหนึ่งนะค่อยๆรู้ค่อยๆดูมันทำงานไปพอเข้าไปอินแล้วก็เกิดสุขเกิดทุกข์ทางใจเกิดดีเกิดชั่วนะขึ้นมาขันธ์มันก็ทำงานของมันไปอย่างตรงเนี้ยจิตอินเข้าไปในความคิดเห็นไหมมันเข้าไปกัดติดในความคิดเนี้ยอย่างนี้เรียกว่าเราไปเกิดแล้วนะเกิดภพขึ้นแล้วไปอินนะถ้าจิตมันคิดเฉยๆคิดแล้วผ่านไปเลยนะไม่กระทบกระเทือนอันนั้นไม่เรียกว่าจิตส่งออกนอกสังเกตดูจิตมันทำงานสังเกตให้ดีตอนนี้จิตกำลังปรุงดีดูออกไหมจิตกำลังปรุงดีพอปรุงดีแล้วอะไรเกิดขึ้นพอปรุงดีแล้วอัตตะกิลมัฏฐานุโยคเกิดขึ้นรู้สึกไหมบังคับตัวเองแล้ว
เวลาปรุงชั่วนะกามสุขาริการุโยคก็จะเกิดขึ้นเวลาเราคิดถึงการปฏิบัติเราปรุงดีกายประคองเอาไว้นะกายก็ลำบากใจก็ลำบากงั้นเวลาปรุงดีนะมันจะเกิดอัตตกิลมัฏฐานุโยคเวลาปรุงชั่วจะเกิดกามสุขาริการุโยครู้ทันมันไปเรื่อยๆของโยมภาวนาได้ดีนะเห็นสภาวะธรรมได้ละเอียดเชียวละที่หลวงพ่อพูดเข้าใจไหมพอเข้าใจไหมนั่นแหละจิตมันประณีตพอนะเข้าใจธรรมะที่ประณีตขึ้นมาเบอร์7เบอร์6เบอร์6ในรูปแบบใช้อานาปานสติพุทโธตามรู้ลมหายใจในชีวิตประจำวันใช้รู้การเคลื่อนไหวของกายเห็นว่าขันธ์แยกแล้วสติเกิดบ่อยขึ้นเห็นกิเลสตระกูลโทสะได้ละเอียดขึ้นผมเจริญปัญญาและเห็นได้ถูกต้องบ้างหรือยังครับเจริญปัญญาแล้วละเห็นถูกแล้วละแต่แถมอีกตัวหนึ่งนะตัวมานะอัตตาตัวนี้แรงอยู่นะค่อยๆดูไปภาวนาเก่งนะภาวนาได้ดีหัวหกสมาธิใช้ได้สติว่องไวก็เจริญปัญญาไปเรียนรู้ตัวเองไปกิเลสอะไรมีอยู่ก็รู้ทีแรกเราก็รู้กิเลสหยาบๆอย่างโทสะอะไรเงี้ยจะเป็นค่อยละเอียดขึ้นไอ้ตัวมานะอัตตาตัวเนี้ยละเอียดพระอนาคามียังละไม่ได้เลยเราค่อยรู้ไว้นะตัวมานะนะดีภาวนาได้ดีใช้ได้เลยก็เป็นต้นมะม่วงนะค่อยๆเลี้ยงมันให้มันโตให้มันออกลูกเบอร์7ทุกวันมีเวลาจะปฏิบัติในรูปแบบบางครั้งรู้และพิจารณาในมุมไตรลักษณ์บ้างบางครั้งก็รู้เฉยๆที่ปฏิบัติอยู่ถูกต้องแยกขันธ์หรือยังครับมันก็แยกบ้างรวมบ้างเป็นธรรมดานะมันไม่ได้แยกตลอดหรอกมันไม่มีใครไม่จำเป็นหรอกที่ต้องแยกตลอดแยกเท่าที่แยกได้รีบร้อนเกินไปก็ไม่ดีภาวนาทำให้สม่ำเสมอดีกว่ารีบร้อนปฏิบัติทุกวันไปสติมันจะค่อยดีสมาธิปัญญามันค่อยเกิดค่อยๆสะสมไปตรงนี้จิตมันไหลไปแล้วเห็นไหมจิตมันไหลไปคิดนะตอนนี้มันงงรู้สึกไหมเนี่ยรู้สภาวะลงปัจจุบันไปเลยนะจิตไปคิดก็รู้จิตงงก็รู้จิตสุขจิตทุกข์ก็รู้นะจิตลังเลสงสัยก็รู้จิตขี้เกียจก็รู้จิตขยันก็รู้หัดรู้ไปเรื่อยๆนะตามรู้ตามดูไปเรื่อยๆมันก็จะเก่งไปเรื่อยๆแหละนะก็ดีนะค่อยๆฝึกไปอย่ารีบร้อนนะค่อยๆฝึกทำทุกวันสม่ำเสมอสังเกตไหมจิตมันหนีไปอีกแล้วอยู่กับเครื่องอยู่ไว้นะหายใจเข้าพุทหายใจออกโทไปอยู่ทั้งวันเลยไม่ต้องสนใจว่าจะอยู่ไปถึงเมื่อไหร่อยู่ทั้งชาติก็อยู่ไม่เป็นไรหรอกหายใจเข้าพุทหายใจออกโทไปแล้วต่อไปนะสติเราจะดีขึ้นหายใจเข้าก็รู้สึกหายใจออกก็รู้สึกต่อไปความรู้สึกก็ขยายตัวออกไปร่างกายเคลื่อนไหวก็รู้สึกร่างกายหยุดนิ่งก็รู้สึกเนี่ยหัดมาตั้งแต่ลมหายใจเข้าก็รู้สึกหายใจออกก็รู้สึกต่อไปก็เห็นมากขึ้นใช่ไหมร่างกายยืนเดินนั่งนอนเคลื่อนไหวหยุดนิ่งก็รู้สึกต่อไปพอมีความรู้สึกต่างๆเกิดขึ้นทางใจมันก็จะรู้สึกอีกอย่างเราดูไปอยู่ก็รู้สึกขี้เกียจรู้ว่าขี้เกียจก็จะเข้ามาดูจิตดูใจต่อไปได้
หายใจไปเรื่อยๆนะอย่าเพิ่งหยุดหายใจเบอร์ 8เบอร์ 8ติดคำบริกรรมพุทโธพยายามเปลี่ยนมาดูกายแต่ก็ทำได้ไม่นานรู้สึกเข้าสมาธิยากเวลานั่งสมาธิถ้าเข้าสมาธิดีจะเห็นสถานที่เดิมๆซ้ำๆทุกครั้งที่เห็นก็จะดึงสมาธิกลับในชีวิตประจำวันเวลาทำอะไรก็จะไม่ได้ยินเสียงรอบข้างจะมีสมาธิกับเรื่องที่ทำเท่านั้นเหมือนหูดับไปเลยที่ปฏิบัติอยู่ถูกต้องไหมคะเรื่องของสมาธินะถูกนะสมาธินะเก่งมากเลยแล้วค่อยๆดูนะร่างกายก็ส่วนหนึ่งจิตก็ส่วนหนึ่งเราจะเดินปัญญาสมาธิดีแล้วก็ดูลงไปร่างกายอยู่ๆภาวนาไปได้ร่างกายก็หายไปรู้สึกไหมบางทีร่างกายก็หายไปนะร่างกายไม่ใช่ตัวเราร่างกายไม่ใช่ของเราเวลาร่างกายมันหายไปแล้วเหลืออะไรอยู่เหลือจิตอยู่เราก็เฝ้ารู้เฝ้าดูมีกายแล้วก็รู้ความจริงของกายไปดูให้เห็นความจริงของกายพอกายหายไปเราก็ดูให้เห็นความจริงของจิตดูความจริงก็คือดูไตรลักษณ์นั่นแหละร่างกายไม่ใช่ตัวเราของโยมนะภาวนาจนจิตมันรวมเข้าไปนะละเอียดจนร่างกายมันหายไปได้แล้วพอจิตมันถอนออกมามันจะรู้เลยว่ากายไม่ใช่ตัวเรากายกับจิตเนี่ยคนละอันกันเพราะฉะนั้นจะแยกขันธ์ได้เด็ดขาดนะการแยกขันธ์ด้วยวิธีนี้จะแยกได้เด็ดขาดแยกได้ทีเดียวตลอดชีวิตเลยจะไม่กลับมารู้สึกอีกแล้วว่ากายกับจิตเป็นอันเดียวกันพอเราแยกได้อย่างนี้นะค่อยๆสังเกตไปจิตนี้เดี๋ยวก็สุขจิตนี้เดี๋ยวก็ทุกข์จิตนี้เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ชั่วจิตนี้เดี๋ยวก็ดูรูปจิตนี้เดี๋ยวก็ฟังเสียงจิตนี้เดี๋ยวก็ดมกลิ่นจิตนี้เดี๋ยวก็ริมรสจิตนี้เดี๋ยวก็รู้สัมผัสทางร่างกายจิตนี้เดี๋ยวก็คิดนึกทางใจจิตนี้เดี๋ยวก็สงบจิตนี้เดี๋ยวก็ฟุ้งซ่านจิตนี้เดี๋ยวก็มีความสุขจิตนี้เดี๋ยวก็เฉยเนี่ยเฝ้าดูจะเห็นว่าจิตนั้นมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพราะเราดูกายไม่มีกายจะให้ดูแล้วเราก็ดูจิตไปเลยตรงที่หลวงพ่อไปเจอหลวงปู่ดุลนะเมื่อวันที่6 กุมภาพันธ์ ปี 25ท่านสอนหลวงพ่อตัดเข้ามาที่จิตเลยให้มาดูจิตใจมันทำงานอะไรอย่างที่เล่าให้ฟังนี่แหละเพราะจิตของหลวงพ่อมันมีสมาธิเหมือนเบอร์ 8นั่นแหละไอ้ตัวรู้นะมันเด่นดวงตรงนี้เป็นตัวคิดแล้วรู้สึกไหมเห็นไหมตัวรู้ไม่เที่ยงกลายเป็นตัวคิดไปแล้วเห็นไหมตัวรู้ไม่เที่ยงกลายเป็นตัวเพ่งไปแล้วตรงนี้มันเพ่งนะมันแน่นๆขึ้นมารู้สึกไหมเนี่ยสังเกตไปเรื่อยนะเรามีสมาธิสูงแล้วเห็นตัวรู้แล้วเราก็เห็นตัวรู้เองก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวก็เป็นตัวคิดเดี๋ยวก็เป็นตัวเพ่งอย่างตรงนี้เป็นตัวคิดแล้วยังคิดไม่เลิกรู้สึกไหมงงไหมงงรู้ว่างงดูลงไปนะตัวรู้นี่ไม่เที่ยงแล้วตัวรู้เนี่ยอย่าไปบังคับมันให้นิ่งมันมีขึ้นมาเพราะว่าจิตมันได้สมาธิชั้นละเอียดมาแล้วจิตลงไปคิดรู้ไหมหยุดปฏิบัติสิยิ้มหวานจิตตรงนี้กับตะกี้ไม่เหมือนกันรู้สึกไหมเนี่ยจิตไม่เที่ยงเห็นไหมเปลี่ยนนะงั้นจิตทุกชนิดไม่เที่ยง
ไม่ต้องพยายามสังเกตตรงที่อยากรู้นั่นน่ะตัวโลภจิตมันโลภมันอยากรู้ธรรมะอยากเข้าใจให้รู้ว่าอยากเดี๋ยวกลับบ้านไปนะอยู่บ้านอยู่แล้วเนี่ยนะคอยฟังไปรีรันฟังนะที่หลวงพ่อสอนเราอะฟังหลายๆรอบฟังรอบเดียวยังงงอยู่รูปไม่ใช่ตัวเราเวทนาไม่ใช่ตัวเราสัญญาไม่ใช่ตัวเราสังขารไม่ใช่ตัวเราพวกนี้เห็นอยู่แล้วคราวนี้เราจะเรียนให้เห็นว่าจิตก็ไม่ใช่ตัวเราหรอกมันเป็นของไม่เที่ยงเกิดดับเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลางงแล้วรู้สึกไหมจิตหมกมุ่นอยู่ในโลกภายในจิตหลงเข้าไปอยู่ข้างในแล้วในอะไรในความคิดทำสมาธิไปนะทุกวันทำไว้เรื่อยๆแล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของจิตกระทั่งในสมาธิจิตก็เปลี่ยนแปลงออกจากสมาธิจิตก็เปลี่ยนแปลงมีแต่เรื่องเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลยตอนนั่งสมาธิจิตก็ยังมีความเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวสงบมากเดี๋ยวสงบน้อยเดี๋ยวมีรูปเดี๋ยวไม่มีรูปนะเดี๋ยวก็รู้รูปได้เดี๋ยวก็ไม่รู้รูปหายไปหมดภาวนาดีนะภาวนาได้ถึงอกถึงใจดีภาวนาจนเห็นโลกธาตุดับได้ใช้ได้นะร่างกายก็หายไปก็เหลือจิตอันเดียวดูจิตให้เป็นไตรลักษณ์ซะวันนี้เท่านี้แหละเบอร์ 8อย่าเพ่งนะอย่าไปนั่งเพ่งเบอร์ 8